สวัสดีท่านผู้ชมนะคะติ้วจาก Ideal Group Channel ค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะเมื่ออุตสาหกรรมการเดินเรือหันมาให้ความสนใจในการใช้ว่าวที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะนำมาใช้เพื่อลดพลังงานในการเดินทางก่อนจะไปรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะบริษัท Air-C บริษัทลูกของ Airbus ผู้ผลิตอากาศยานและชิ้นส่วนด้านอวกาศชื่อดังจากฝรั่งเศสตั้งใจที่จะผลักดันการขนส่งที่ใช้พลังงานลมและสนับสนุนอุตสาหกรรมการเดินเรือให้ใช้พลังงานสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการผลิตว่าวขนาดใหญ่ที่มีชื่อ Sea Wing ซึ่งเป็นว่าวขนาด 1,000 ตารางเมตรที่จะติดตั้งเข้ากับเรือและบินเหนือผิวน้ำ 300 เมตรเพื่อช่วยให้เรือบรรทุกสินค้าลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงโดยเฉลี่ย 20% ค่ะบริษัทมีแผนที่จะเปิดโรงงานเพื่อผลิตว่าวยักษ์หรือ Sea Wing ในปี 2026 โดยการใช้งานบนเรือบรรทุกสินค้าจะเป็นระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและไม่ซับซ้อนเพียงแค่กดปุ่มที่ติดตั้งอยู่บนดาดฟ้าเรือและว่าวขนาดใหญ่ก็จะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อช่วยสร้างแรงลากจูงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรือบรรทุกสินค้าจะไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลยการติดตั้งว่าว Sea Wing จะช่วยลดการใช้กำลังจากเครื่องยนต์รวมถึงลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงลงด้วยการอาศัยพลังงานลมเข้ามาแทนที่เพื่อทำให้เรือเคลื่อนที่ได้เช่นเดียวกับเรือใบนั่นเองการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 20% ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนไม่ใช่ปริมาณที่มากนักนะคะแต่การขนส่งสินค้าจำนวนมหาศาลข้ามมหาสมุทรนั้นสร้างการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง 3%ซึ่งมากกว่าอุตสาหกรรมการบินที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 2% ของทั่วโลกในปี 2021ดังนั้นนะคะการขนส่งทางเรือยังเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ควรค่าแก่การมองหานวัตกรรมเพื่อลดการปล่อยมลพิษเป็นอย่างยิ่งนอกจากปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมแล้วราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นและกฎเกณฑ์ด้านการปล่อยก๊าซคาร์บอนระหว่างประเทศที่เริ่มมีออกมาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้บริษัทขนส่งทางเรือหลายแห่งหันมาสนใจการใช้พลังงานลมมากขึ้นโดยว่าวยักษ์ Sea Wing นะคะได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากจากบริษัทเดินเรือชื่อดังของญี่ปุ่นและบริษัทผู้ผลิตคาดการณ์ว่าเทคโนโลยีนี้จะถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายภายในสิ้นปี 2025 ซึ่งถือเป็นอีกก้าวในการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมขนส่งทางเรือให้ไปสู่ยุคลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อความยั่งยืนต่อไปที่ผ่านมานะคะอุตสาหกรรมการเดินเรือรัฐบาลและกลุ่มสิ่งแวดล้อมได้มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับวิธีทำให้การขนส่งสินค้าทางทะเลให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นปัญหานี้อาจถือว่าเป็นเรื่องยากเนื่องจากประมาณ 90% ของผลิตภัณฑ์และสินค้าทั่วโลกใช้การขนส่งเดินทางโดยเรือนั่นเองค่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Sea Wing นะคะหวังว่าเราจะเห็น Sea Wing ได้ถูกนำออกมาใช้มากขึ้นภายในเร็วๆนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ